วันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานท่านไม่ต้องห่วงครับผมจะไม่มีวันเอาทรัพยากรของชาติมาแลกกับเส้นเขตแดนครับผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นครับผมจะไม่มีวันครับผมทราบว่าปัญหาเรื่องพลังงานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศการต้องเตรียมพร้อมเรื่องการพร้อมของพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญยิ่งครับแต่ไม่ว่าจะสำคัญอย่างไรขอให้ท่านมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าความเป็นไทยเอกราชและอาณาเขตของชาติไทยครับขอบคุณครับ